เคสวัสดีสวีดัสทุกคนนะครับก็วันนี้จะมาเล่น Euro Truck Simulator นะครับก็วันนี้ก็อยู่กับเจมสกาเลตอีกแล้วนะครับก็เป็น EP ที่2นะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้อัดคลิปเท่าไหร่นะครับอันนี้โอเคนี่ผมเพิ่งลงเกมมาใหม่เลยอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จริงๆมันถ้าเป็นของแท้แล้วมันสามารถมาลงมอดลงอะไรเพิ่มได้แต่ว่าผมไม่ได้เขาเรียกอะไรผมไม่ได้ลงไว้ไงผมลงไว้แค่เสียงรถอะไรเงี้ยนี่ผมไม่รู้ว่าผมไดรฟ์ค้างไว้หรือเปล่าน่าจะไม่นะผมวิ่งอันนี้ผมจะวิ่งไกลๆเลยนะฮะอันนี้ผมเพิ่งลงมายังไม่นานหรอกไม่กี่วันนี้เองนะผมเพิ่งลงไปเดี๋ยวไปวิ่งกันวันนี้ชิวๆผมอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเอ้าชิปหายแล้วอะไรไปแล้วโอเคอันนี้จริงๆมันสามารถเล่นเป็นเกมหลุดสักครู่นะครับจริงๆมันเปิดกระจกซ้ายขวาได้นะแต่ว่าเป็นไงล่ะผมเพิ่งลงอันนี้ตั้งแมปใช่ปะเนี่ยมันเปิดกระจกนี้ได้แต่ผมไม่ชอบผมชอบหันดูอย่างนี้มากกว่าอันนี้เรามีตู้มาละเดี๋ยวให้ดูนี่นะอันนี้คือเรามีตู้มาอยู่แล้วอันนี้ผมเล่นด้วยคีย์บอร์ดนะครับการเล่นมันจะดูไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่อันนี้ถ้าผมวิ่งสั้นๆแต่ถ้าใครอยากเล่นก็บอกมาได้ครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดให้แต่ว่าจะเป็นไม่ใช่ของแท้นะแต่มันก็พอเล่นได้ไม่แย่ครับจริงๆถ้ามีพวกพวงมาลัยนะของพวก Logitech อะไรเงี้ยพวกเกียร์พวกคันเร่งอะไรเงี้ยเวลาเล่นมันจะสมูทมากกว่านี้อีกนะนี้ผมได้ปิดนี่ไปละผมได้ปิดตัวที่มันล็อกความเร็ว90เพราะว่าถ้าเปิดไว้เวลาเปิดไฟไงแล้ววะถ้าเปิดไว้เวลาทิปหายแล้วครับถ้าเปิดไว้คุยเพลินไปหน่อยถ้าเปิดไว้มันยังไงถ้าผมเปิดไว้เวลาเล่นเวลาความเร็วรถมันถึงประมาณ90รถมันจะหยุดเองไม่ใช่หยุดคันเร่งมันจะหยุดเองต้องรอให้ความเร็วมันตกมันถึงจะเหยียบได้เฮ้ยชิบหายเกือบชนเราเปิดไฟฉุกเฉินไว้ก่อนเฮียมึงจะเลี้ยวทำไมกูเปิดไฟ
รเปิดเพลงสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับเปิดเพลงอะไรดีสักครู่นะมันต้องเปิดแดนป่ะครับรถบรรทุกนะเริ่มเจ็บคอสักครู่นะครับสักครู่ผมฝากช่อง TikTok ไว้ด้วยนะครับเขียนว่าเจมส์สกาเลต02นะครับจะขึ้นมาจริงๆผมจะสตรีมในทวิตด้วยนะครับมีเพจด้วยผมฝากติดตามเพจด้วยนะครับเขียนว่าเจมไม่ใช่นี่ตามนี้เลยเนี่ยตามเพจด้านล่างนะครับตัวนี้เป็นทวิตนะครับช่องสตรีมแล้วก็อันนี้เจมไลฟ์เป็นหน้าเพจตามนั้นเลยมาดูกันต่อครับลุงกดเบรกรถว่างครับเพลงเบาไปไหมครับน่าจะโอเคแล้วให้ดูวงหนึ่งบ้างนี่ผมตั้งค่าภาพสูงสุดแล้วนะมันได้แค่นี้จริงๆนะอันนี้คือผมปรับสุดแบบสุดจริงๆนะเอาต้าเลยนะแต่ว่าภาพมันได้แค่นี้ไอ้ที่ผมเห็นเขาเล่นกันภาพสวยๆอะไม่รู้ว่าเขาได้ลงวัดเสริมหรือเปล่าแต่ผมไม่ได้ลงเลยผมลงไปแค่ไอ้มัดเสียงรถอะแต่ว่าจะเอารถทัวร์ลงมาเล่นอยู่ครับใครอยากให้เล่นเกมอะไรบอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้นี่ผมเปิดไฟแล้วเนี่ยไฟสูงก็ได้ไม่แสบตาหรอกเห็นไหมครับเวลาจังหวะที่เราเลี้ยวอ่ะถ้าเราใช้คีย์บอร์ดอ่ะมันจะมีแบบนัดมิดหน่อยอะไรเงี้ยต้องตีซ้ายไว้แต่ถ้าใช้พวงมาลัยมันอาจจะสมูทกว่าก็ได้นะเอาเร็วเกินผมขับเร็วเกินโดนกล้องจากความเร็วโดนหักไป400อ่ะจบแล้วครับเที่ยวนี้วิ่ง 4,400 เที่ยวนี้ได้ 4,400 โดนหักไป400เหลือ 4,000 แล้วตอนเนี้ยผมเหยียบอยู่มา100ต้นๆอีกนะ103เองโดนจับแล้วอ่ะมันได้แค่80อ่ะเส้นนี้วิ่งได้80ตีซ้ายแล้วกันเขาเรียกว่าเป็นรถบรรทุกขนส่งด่วนครับเนาะขับเร็วนิดนึงตีขวาคิดว่าเป็นรถด่วนแล้วกันต้องทำความเร็วหน่อยครับมีเวลาจำกัดในการส่งนะครับอันนี้ที่ส่งเป็นผมจะตีซ้าย
ส่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ข้างในก็จะน่าจะเป็นเนี่ยครับของเก่าต่างๆแล้วนี่ผมมั่วเองนะโอเคไม่ได้บอกนะผมมั่วเองใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะขับชิวๆครับ90 100 90 100ครับน่าจะไกลอยู่นะผมว่าไม่เพราะว่าเมื่อกี้กดอันไกลสุดเลยรับงานได้แพงสุดผมเคยเล่นน้ำแบบ3,800แล้วครับทีนี้ผมวิ่งไปวิ่งมาแม่งโดนหักไปทีละนิดเดี๋ยวโดนอีกก็200เนี่ยผมวิ่งไปอย่างเงี้ยสรุปผมโดนหักไปเหลืออยู่จาก3,800อะน่าเหลือ 2,000นะนี่ผมยังไม่หักกับค่าน้ำมันอะไรเลยนะน้ำมันเรายังครึ่งอยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวไว้คนดูสักเอาอย่างเงี้ยกันคนติดตาม TikTok 3,000โอ้ยมึงเบี่ยงไหนนะคนติดตามเอาไว้เป็นว่าคนติดตาม TikTok 3,000นะฮะแล้วก็ติดตามช่อง YouTube สัก1,000เดียวพออ่ะผมเปิดกล้องทั้งสตรีมทั้งอัดคลิปเลยโอ้นี่120ครับเร็วไปเดี๋ยวโดนครับเส้นนี้ไม่รู้มีกล้องเปล่าตัวเกมมันไม่รู้ว่ามันไม่มีแจ้งหรือว่ามันมีแจ้งแต่ผมไม่รู้อ่ะมันน่าจะมีบอกนะว่าจุดไหนมันมีกล้องจุดไหนมันไม่มีอะไรเงี้ยเราจะได้ชะลอความเร็วอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้มีกล้องหรือเปล่าผมก็อัดเต็มที่ไปก่อนขัดสุดเลยครับอันนี้ก็อยู่123ผมแวะปั๊มทันปะไม่ทันไม่เป็นไรเพิ่งเห็นพอดีผมขี่ชิดขวาไว้แล้วกันว้าฮ่าเกือบแล้วนิดเดียวเกือบแล้วไม่รู้เพลงมันจะติดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะถ้ามันติดก็เดี๋ยวลง TikTok ไม่ได้สนุกดีครับมันขับเพลินดียิ่งเอาไปลงมอดอะไรเงี้ยโหสนุกเลยผมจะขับชะลอหน่อยอยากให้มันอยู่ประมาณ120ถ้ามันเร็วกว่านี้เดี๋ยวมันจะเลี้ยวยางเดี๋ยวผมโดนอีกแล้วไปทางไหนวะเนี่ยเบี่ยงไหมลงไหมไม่ลงตรงครับแต่ว่างๆไว้ผมอัดคลิปไฟเอ็มลงเล่นนะครับไว้ไปปั่นคนเล่นอะไรเงี้ยนี่ผมขี่ชิวๆไปก่อนครับอยู่ชิวอันนี้เส้นทางที่เราวิ่งนะครับก็สุราษฎร์ธานีนะครับไปเพชรบุรีแล้วกันเนาะไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลมากตอนนี้เราอยู่ชุมพรได้แล้วครับประมาณชุมพรละเฮ้ยชิปหายเบี่ยงครับเบี่ยงโอ้ยเกือบไม่ทันโทษทีครับเวลาเปิดเพลงแม่งผมชอบเพลินไปหน่อยวะขับรถอะเพลินไปหน่อยของจริงอันตรายนะครับจะเลี้ยวก็เลี้ยวอย่างเงี้ยมันรู้สึกเท่าที่ผมรู้สึกนะมันมีโหมดออนไลน์ด้วยแต่ว่าเอาเบี่ยงมาอย่างนี้จะรอฮะเดี๋ยวต้องให้บัสแซงก่อนฮะผมถึงจะแซงขึ้นได้โอ้โหบัสก็ขับช้าเหลือเกินโอ้โหนิดเดียวเกือบแล้วไปเราจี้ตูดตามบัสไปเอาไฟแดงเอา
ชิบหายแล้วผมมาเลนนี่แล้วผมต้องเลี้ยวซ้ายไงไม่เป็นไรครับปาดครับปาดสเต็ปเดิมของที่แกทำนะอันตรายนะขึ้นอีกหน่อยไม่ได้ดูแมปเลยผมขับรถอ่ะเราขอทางฮะเอาหัวมุดไปก่อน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 ฮะไปก่อนไปก่อนเลยฮะไปรถตำรวจฮะเกือบแล้วเราขับซ้ายไว้ดีกว่าขับขวาไว้ดีกว่าชิวๆครับขับรถยาวไปฮะนี้เริ่มเข้าเขตประจวบแล้วฮะนี่เป้าหมายเราไปลงตู้คอนเทนเนอร์ที่เพชรบุรีฮะแล้วก็เดี๋ยวมีรถมารับต่อจากเรานะฮะเดี๋ยวขากลับอาจจะไม่ได้วิ่งงานกลับแล้วฮะอาจจะขับรถเปล่ากลับก็ได้อันนี้จะวิ่งเรื่อยๆนะถนนมันแคบพอรถใหญ่มันจังหวะเบรกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะครับวิธีการวิ่งเรื่อยๆของเราก็ตีขึ้นไปเลยฮะขอแซงหน่อยแล้วกันจะตาม2คันนี้มันก็เรื่อยไปต้องมีแซงบ้างฮะทางโค้งอันตรายหน่อยนะบ้านใครเนี่ยไปเราลงขวาก่อนรถหลังไม่มีโอเคตีซ้ายฮะมาตีขวาลงเหมือนเดิมใครอยากให้สอนลงให้สอนอะไรเงี้ยบอกได้นะครับสอนได้ไฟเหลืองเราไปเลยเอาชิปหายผ่าไฟแดงนิดเดียวฮะตำรวจไม่จับไม่มีใครเห็นเบรกโค้งเบรกตอนนี้เข้าเขตประจวบแล้วฮะอยู่ตัวเมืองประจวบแล้วไฟแดงข้างหน้ามีไฟแดงเห็นก่อนดีนะเห็นก่อนเบรกแบบหัวทิ่มเลยรถเรามันคอนเทนเนอร์หนักนะฮะด้วยความที่มันเป็นเกียร์โต้นะมันก็จะอืดๆหน่อยจังหวะออกตัวนะครับแรงทอร์กมันค่อนข้างต่ำนิดนึงนะฮะนิดนึงตอนนี้เราอยู่ประจวบฮะเดี๋ยววิ่งออกประจวบสู่เพชรบุรีเลยฮะป้าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าผมมาเคสเดี๋ยวลงมอดถ้าสวยๆให้ฮะไปอันนี้วิ่งเข้าสู่เพชรบุรีฮะเราเลี้ยวขวารถหลังว่างฮะไปเลยขวาผ่านตลอดไหมเนี่ยเฮ้ยชิปหายโอ้โหนิดเดียวฮะเกือบไม่พ้นไปแม่งเอ้าถึงเพชรบุรีแล้วเนี่ยโอ้วาร์ปเร็วจัดฮะคิดซะว่าวาร์ปมาแล้วกันจอดไงเนี่ยเอาเป็นว่าผมถอยจอดแล้วกันนะเดี๋ยวเขาเอาว่าผมนี่ถอยจอดเลยจอดตรงไหนที่จอดข้างในเหรอ
ไม่ยาก เดี๋ยวนะแป๊บนึงเอาหลังเข้าเหรอไม่ยากง่ายครับง่ายเลยเราต้องตีก่อนฮะตีปึ๊บไปที่ก่อนนี่เป็นสูตรจอดผมเองไม่รู้คนอื่นเขาจอดยังไงอ่ะผมก็ถอยไม่ค่อยเป็นเหมือนกันสูตรผมก็ถอยรถให้ตรงอย่างเดียวฮะนี่ปุ๊บเราก็หักไปเลยไม่พ้นว่ะพ้นปะได้ฮะได้อยู่ไม่พ้นนิดนึงโอ้รถคว่ำเปล่าวะไม่คว่ำ สั่นรถเองเลยแล้วก็เรียบซ้ายให้สุดเลยตรงอย่างต้องให้ตู้มันตรงแบบแล้วก็ถอยยาวเลยตู้มันเอียงฮะเราตั้งรถจะไม่ตรงแล้วก็วิ่งสุดทางถอยไกลนิดนึงไม่ดีเลยไกลมากเลยคนอื่นไม่รู้สูตรจอดเขายังไงผมจอดนี้แล้วกันง่ายดีมีหักนิดหน่อยตู้ตรงเปล่าวะหน่อยโอเคตรงปึ๊บเรียบร้อยโอเคครับเรียบร้อยฮะรอสักครู่โอเคเรียบร้อยครับมาดูกันเท่านี้ผมวิ่งได้เท่าไหร่ได้มา 4,400 เฮ้ยไม่โดนหักหรอวะได้อยู่ฮะได้อยู่อัพอะไรครับอัพอะไรดินี่แล้วกันอัพไปเถอะให้มันเต็มเทียร์หลอดแล้วกันผมก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไรโอเคเอาไว้ EP นี้เอาไว้แค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ